เมื่อทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นเดินทางเยือนเกาหลีเหนือนะครับแล้วก็ทางด้านคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือนั้นให้การต้อนรับนะครับคุณผู้ชมครับตอนที่พวกเขานั้นเนี่ยเจอกันเนี่ยคุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าคิมจองอึนนั้นมารอรับปูตินเนี่ยถึงสนามบินด้วยตัวเองนะครับพร้อมกับปูพรมแดงจัดแถวทหารกองเกียรติยศเนี่ยเพื่อต้อนรับนะครับผู้นำทั้งสองเนี่ยเจอกันปุ๊บก็จับมือทักทายสวมกอดกัน2 ครั้งและก็ขึ้นรถลิมูซีนเดินทางไปด้วยเนี่ยพร้อมกับขบวนเจ้าหน้าที่คุ้มกันความปลอดภัยเป็นจำนวนมากผ่านถนนในกรุงเปียงยางตึกรามประดับด้วยธงชาติรัสเซียขนาดใหญ่และรูปของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเรียกว่าริมถนนเนี่ยนะเต็มไปด้วยการต้อนรับอย่างชื่นมื่นหลังจากที่พักผ่อนที่วังสุริยะคิมซูซัน1 คืนเนี่ยในช่วงเช้าของวันนี้ครับปูตินนั้นเข้าร่วมพิธีต้อนรับที่จัตุรัสคิมอิลซุงซึ่งเต็มไปด้วยผู้คนมากมายหลายหมื่นคนรวมถึงเด็กที่ถือลูกโป่งกับประชาชนที่สวมเสื้อทีเชิ้ตลายแดงขาวน้ำเงินตามสีธงชาติของรัสเซียเนี่ยอย่างพร้อมเพรียงนี่บรรยากาศตอนลงจากเครื่องบินนะเห็นไหมฮะพรมแดงโน่นเลยครับจากเครื่องบินยาวจนถึงตัวอาคารนะนี่ปูตินลงจากเครื่องนะครับคิมจองอึนนั้นไปรอรับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับคิมจองอึนก็มีการแนะนำให้ทางด้านผู้นำรัสเซียเนี่ยรู้จักกับบุคคลสำคัญรวมถึงรัฐมนตรีต่างประเทศอย่างโซซอนฮีรองหัวหน้าพรรคแรงงานโจยงวอนและน้องสาวของคิมจองอึนคือคิมโยจอกด้วยปูตินกับคิมจองอึนก็หารือกันแล้วโดยผู้นำรัสเซียนั้นขอบคุณเกาหลีเหนือที่สนับสนุนปฏิบัติการของรัสเซียในยูเครนซึ่งปูตินบอกว่านี่เป็นการต่อสู้กับนโยบายจักรวรรดินิยมของสหรัฐและประเทศบริวารเพื่อต่อต้านเนี่ยที่พวกเขาเนี่ยจะต่อต้านรัสเซียปูตินชื่นชมความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือโดยพูดย้อนไปถึงยุคสงครามเกาหลีแล้วก็สงครามโลกนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับทั้งสองนั้นได้มีการลงนามสัญญาว่าจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันหากประเทศใดก็ตามถูกใช้กำลังทางทหารนะคือถ้าเกาหลีเหนือถูกใช้กำลังทางทหารไม่รู้แหละจากใครที่ผ่านมาก็หึ่มกับเกาหลีใต้หึ่มกับสหรัฐอเมริการัสเซียจะช่วยเช่นเดียวกันถ้ารัสเซียถูกกระทำทางด้านทหารจากชาติใดก็ตามเกาหลีเหนือพร้อมที่จะช่วยนอกจากนั้นจะมีข้อตกลงเนี่ยครับครอบคลุมด้านความมั่นคงการค้าการลงทุนวัฒนธรรมและมนุษยธรรมด้วยนะครับสิ่งสำคัญครับคุณผู้ชมครับก่อนที่ทั้งสองนั้นเนี่ยจะเดินทางแยกจากกันเพราะว่าปูตินเนี่ยมีเป้าหมายเมื่อวานนี้เนี่ยก็คือบินไปเวียดนามต่อปรากฏว่าเขาแลกของขวัญกันครับคุณผู้ชมก็มีการของขวัญตามธรรมเนียมแล้วผู้มาเยือนกันอย่างนี้ผู้มาเยือนเนี่ยนะครับก็จะได้ของขวัญจากเจ้าบ้านปูตินก็เตรียมของขวัญมาให้กับทางด้านฝั่งของคิมจองอึนนะปูตินให้อะไรรู้ไหมปูตินมอบรถยนต์ออรัสซึ่งเป็นลีมูซีนหุ้มเกราะสุดหรูหราที่ผลิตในรัสเซียเนี่ยนะให้เป็นของขวัญกับทางด้านคิมจองอึนฮะคือรถยนต์เนี่ยนี่ถือน่าจะเป็นคันที่2เลยนะเพราะว่าครั้งนั้นที่คิมจองอึนไปที่รัสเซียก็ให้รถยนต์ให้มาละคันหนึ่งก็ให้รถยนต์มาแต่คราวนั้นเนี่ยเขาให้สีดำใช่ไหมคราวนี้เห็นบอกว่าเป็นสีขาวนะคราวนี้เห็นบอกเป็นสีขาวทีนี้เนี่ยครับฝั่งของคิมจองอึนก็มีของให้กับผู้นำรัสเซียเช่นเดียวกันแต่สื่อไม่เปิดเผยนะว่าเป็นอะไรแต่เขาบอกว่าของขวัญนี้เนี่ยสะท้อนความเป็นตัวตนของผู้นำรัสเซียได้อย่างดีมากแต่ไม่บอกว่าคืออะไรค่ะนี่คือความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือนะคะแล้วก็วลาดิเมียร์ปูตินนั้นนอกจากเดินทางไปที่จีนไปที่เกาหลีเหนือล่าสุดนี้นะคะก็เดินทางไปที่เวียดนามเขาไม่ได้ไปที่จีนไปเกาหลีเหนือแล้วก็เวียดนามไปเวียดนามมาที่เวียดนามนะคะซึ่งก็ล่าสุดนี้ก็ถึงที่เวียดนามแล้วนะคะซึ่งต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยจากการคาดการณ์เนี่ยเขามองว่าการพูดคุยกันระหว่างทางการรัสเซียแล้วก็เวียดนามเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการขอความสนับสนุนจากเวียดนามนะรวมไปถึงการลงนามข้อตกลงสำคัญก่อนหน้าที่วลาดิเมียร์ปูตินจะเดินทางไปที่เวียดนามเนี่ยเคยมีสื่อของเวียดนามเนี่ยออกมาชื่นชมแล้วก็ออกมาพูดถึงประเด็นเรื่องนี้บอกว่าจริงๆที่ผ่านมาแล้วเนี่ยทางด้านของปูตินเองก็ชื่นชมเวียดนามที่มีจุดยืนต่อสมดุลต่อวิกฤตของยูเครนหรือแม้กระทั่งเนี่ยเรื่องของการอำนวยความสะดวกต่างๆในการจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างสันติอย่างทางด้านรองประธานสมาคมมิตรภาพเวียดนามรัสเซียเหงียนดาพัฒน์เนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ขณะเดียวกันตอนนั้นเองเนี่ยเวียดนามต้องการปลดปล่อยภาคใต้ให้รวมเป็นประเทศหนึ่งเดียวกัน
วันนี้เวียดนามจึงต้องการแสดงจุดยืนชัดเจนในการสนับสนุนรัสเซียแต่ว่าแม้ว่าที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประชุมสันติภาพหรือว่างดเว้นต่างๆนั้นเวียดนามก็กระทำมาโดยอย่างชัดเจนเช่นเดียวกันขณะที่เอียนสตอรี่นักวิจัยอาวุโสสถาบันยูซอฟอิกชักสถาบันผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันและความมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเขามองแล้วก็คาดการณ์ว่าวันนี้รัสเซียเองเนี่ยอาจจะขอให้ทุกประเทศที่รัสเซียเคยจัดหาอาวุธให้ในการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับทางการของรัสเซียรวมไปถึงเรื่องของการลงนามข้อตกลงสำคัญอย่างเช่นความร่วมมือด้านกลาโหมนะหรือแม้กระทั่งเรื่องของความมั่นคงที่เกิดขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ล่าสุดนี้ทางด้านรองนายกของเวียดนามเนี่ยเดินทางมาต้อนรับวลาดิเมียร์ปูตินด้วยตัวเองแล้วก็ถือว่าเป็นการเยือนเวียดนามครั้งแรกในรอบ7 ปีของผู้นำรัสเซียค่ะครับในขณะที่ทางด้านเซอร์เกย์ระยาคอฟรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนั้นก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับว่าเวลานี้รัสเซียนั้นมีพันธมิตรใกล้ชิดที่สุดทั้งในเอเชียและก็ละตินอเมริกาซึ่งประเทศเหล่านี้เนี่ยกำลังอยู่ในเรื่องของสถานการณ์ด้านความมั่นคงที่คงจะต้องให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้นและสิ่งสำคัญนั้นก็คือว่าตอนนี้เนี่ยรัสเซียเองนั้นกำลังจะมีการประจำการอาวุธพิสัยไกลขึ้นกับประเทศเนี่ยนะครับที่เป็นพันธมิตรของรัสเซียรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียไม่ได้เอ่ยชื่อประเทศเนี่ยนะครับว่าเป็นประเทศไหนที่เขาเนี่ยจะดำเนินการในการติดตั้งเรื่องของขีปนาวุธพิสัยไกลแต่ทางด้านเซอร์เกย์ระยาคอฟนั้นบอกว่ารัสเซียนั้นยังคงยึดมั่นภายใต้สนธิสัญญาระหว่างประเทศทั้งหลายในนั้นรวมถึงสนธิสัญญาที่รัสเซียเนี่ยไม่ได้เป็นรัฐภาคีอีกด้วยนะครับในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเองนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็สร้างความกังวลให้กับสหรัฐอเมริกาและก็พันธมิตรนะครับว่ากรณีที่ปูตินนั้นเดินทางไปเกาหลีเหนือปูตินนั้นเนี่ยอาจจะมอบการช่วยเหลือโครงการขีปนาวุธและอาวุธนิวเคลียร์กับเกาหลีเหนือที่ถูกห้ามภายใต้มติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติในขณะที่เซอร์เกย์ระยาคอฟนั้นบอกนะครับว่าการติดต่อทางการทูตระหว่างรัสเซียกับสหรัฐปัจจุบันก็ถูกลดระดับลงเหลือเพียงเรื่องวีซ่าและก็ประเด็นด้านมนุษยธรรมเท่านั้นและอนาคตสถานการณ์อาจจะเลวร้ายหากว่าในส่วนของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยยังคงยึดทรัพย์รัสเซียต่อไปความสัมพันธ์ระดับการทูตนั้นก็จะต่ำลงและนั่นก็คือเป็นวิถีทางอีกอย่างหนึ่งที่รัสเซียนั้นอาจจะต้องมีการตอบโต้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยครับรัสเซียรวมถึงกลุ่ม G7 นั้นเนี่ยได้มีการตกลงกันจะใช้ทรัพย์สินของรัสเซียเนี่ยครับคือสหรัฐอเมริกากับกลุ่ม G7 จะใช้ทรัพย์สินรัสเซียที่ยึดเอาไว้เนี่ยนะครับจำนวน$300 ล้านสหรัฐเพื่อไปช่วยเหลือยูเครนนั่นเองครับขณะที่ทางการของยูเครนนะคะก่อนหน้านี้ความพยายามที่จะเข้าเป็นสมาชิกนาโตเนี่ยหลายคนก็มองว่าจะต้องเกิดจากการผลักดันของชาติสมาชิกนาโตนะคะแต่ว่าล่าสุดนี้จอห์นเคอร์บี้ค่ะโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐได้มีการแถลงการประจำวันแล้วก็บอกเลยว่าการเป็นสมาชิกนาโตของยูเครนเนี่ยเงื่อนไขสำคัญก็คือว่ายูเครนนั้นจำเป็นต้องมีชัยชนะในสงครามกับรัสเซียก่อนเป็นลำดับแรกคือผู้สื่อข่าวเนี่ยพยายามจะถามจี้ลงไปว่าเอาจริงๆเงื่อนไขของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาดูคลุมเครือนะเส้นทางหลายอย่างก็ดูไม่ชัดเจนที่ยูเครนจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกของนาโตแต่จอห์นเคอร์บี้บอกว่าจริงๆแล้วจุดยืนของสหรัฐอเมริกาเนี่ยชัดเจนมาตลอดอย่างแรกยูเครนต้องชนะการปฏิบัติการที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนและก็หลังจากนั้นมาเนี่ยทางด้านของสหรัฐอเมริกาจะทำทุกอย่างที่จะทำให้เกิดความมั่นใจได้ว่าเมื่อหลังจากที่สงครามยุติลงแล้วไม่สำคัญว่าทุกอย่างจะออกมารูปแบบไหนแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือยูเครนต้องชนะหรือว่าได้ชัยชนะมาก่อนและก่อนหน้านี้นะคะผู้นำของรัสเซียเคยออกมาเน้นย้ำอยู่แล้วว่ารัสเซียจะไม่ยอมรับการพักความขัดแย้งซึ่งมันจะเปิดทางให้สหรัฐอเมริกาได้มีการเติมอาวุธหรือว่าฟื้นฟูกองทัพยูเครนขึ้นมาใหม่รวมไปถึงยูเครนเองเงื่อนไขที่ต้องเข้าสู่การเจรจาต้องทิ้งแผนการเข้าร่วมนาโต้อย่างเป็นทางการด้วยค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ